โดนหิ้วปีกเข้าคุกไปอีกรายสำหรับแนวร่วม3นิ้วที่ทำผิดกฎหมายโดยศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาในคดีของแม็กกี้ผู้มีความหลากหลายทางเพศวัย26ปีผู้ต้องหาคดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14จากกรณีทวีตข้อความเกี่ยวกับสถาบันในช่วงเดือนธันวาคม65ถึงเดือนตุลาคม66สำหรับข้อความที่ถูกกล่าวหารวมจำนวน18ข้อความแยกเป็นกระทงที่ถูกกล่าวหาตามมาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์จำนวน14ข้อความและข้อความที่ถูกกล่าวหาเฉพาะข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14วงเล็บ2จำนวน4ข้อความคดีนี้เมื่อวันที่20ตุลาคม66แม็กกี้ถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลและถูกควบคุมตัวที่สน.ทองหล่อเป็นเวลา2คืนจนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่22ตุลาคม66ตำรวจนำตัวแม็กกี้ไปขอฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ต่อมาศาลได้อนุญาตให้ฝากขังและไม่อนุญาตให้ประกันตัวทำให้แม็กกี้ถูกส่งไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที15มกราคม67อัยการได้ยื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้อัยการบรรยายฟ้องว่าในช่วงเดือนธันวาคม65ถึงเดือนตุลาคม66จำเลยได้โพสต์รูปภาพและข้อความจำนวน18โพสต์ลงบนบัญชี Twitter ซึ่งตั้งค่าเป็นสาธารณะบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรในจำนวนนี้มี14โพสต์ซึ่งกล่าวหาว่าเป็นการใส่ความหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และพระราชินีอาจเป็นการฝ่าฝืนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112อย่างไรก็ตามหลังได้ทราบข้อมูลการถูกควบคุมของแม็กกี้ทนายความได้ยื่นประกันตัวแม็กกี้เป็นจำนวน2ครั้งแต่ศาลยังคงไม่ให้ประกันตัวระบุไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งแม็กกี้เล่าว่าเป็นคนจังหวัดยโสธรพื้นเพที่บ้านมีอาชีพทำนาและทำสวนมันสำปะหลังมีพี่น้อง3คนโดยเป็นลูกคนกลางแม็กกี้จบการศึกษาสูงสุดระดับม.3 ก่อนเข้าทำงานในกรุงเทพโดยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแต่หลังเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ตกงานไม่มีรายได้และต้องหางานทำพาร์ทไทม์ตามห้างสรรพสินค้าโดยพยายามส่งเงินกลับไปที่บ้านเดือนละ 3-4,000 บาทแม็กกี้เล่าว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารงานของรัฐบาลทำให้เริ่มสนใจการเมืองมากขึ้นตั้งแต่ช่วงปี61ถึง62โดยในช่วงปี63ได้ออกไปชุมนุมตามม็อบต่างๆที่ภาคประชาชนจัดขึ้นสำหรับความกังวลในการโดนคดีมาตรา112แม็กกี้บอกว่ากังวลเรื่องพ่อแม่เรื่องครอบครัวเนื่องจากกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบถึงครอบครัวนอกจากนี้ยังมีความเครียดและมักป่วยเป็นไข้หวัดอยู่บ่อยครั้งในระหว่างถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเมื่อถามถึงสถานการณ์ในเรือนจำแม็กกี้บอกว่าปัญหาใหญ่คือความแออัดในเรือนจำโดยที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีการจัดห้องขังสำหรับผู้ต้องขังที่เป็น LGBTQ ไว้โดยเฉพาะซึ่งปัจจุบันมีผู้ต้องขังในห้องขังไม่น้อยกว่า41คนในห้องจึงแออัดมากจนแทบไม่มีที่ให้ขยับตัวสิ่งที่แม็กกี้อยากให้เรือนจำปรับปรุงเพื่อกลุ่มคน LGBTQ คือ 1. เรื่องทรงผมเวลาถูกเบิกตัวออกศาลเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจทรงผมถ้ายาวเกินเกณฑ์ก็จะถูกไถออกและอยากให้สามารถไว้ผมตามอัตลักษณ์ของตัวเองได้ 2. เวลาถูกเบิกตัวออกศาลเจ้าหน้าที่จะให้ใส่เครื่องพันธนาการเช่นตรวนเท้าซึ่งเสียดสีกับข้อเท้าเวลาก้าวเดินสร้างความลำบากและความเจ็บปวดให้กับนักโทษหลายคนแม็กกี้อยากให้มีการอนุญาตให้ใส่ถุงเท้าได้เพื่อป้องกันการเสียดสีจากตรวน 3. อยากให้นักโทษที่เป็น LGBTQ สามารถแต่งหน้าได้โดยไม่ผิดกฎระเบียบและ 4. อยากให้เรือนจำคำนึงถึงการจ่ายยารักษาโรคพื้นฐานอย่างยาแก้ปวดเพราะแม็กกี้และเพื่อนๆในห้องมีอาการปวดหัวบ่อยและยาแก้ปวดค่อนข้างหายากเนื่องจากถูกเรือนจำกำหนดโควต้าในแต่ละวันตอนนี้ก็รู้สึกกังวลใจหวิวๆเครียดนิดหน่อยถ้าโทษตัดมาเกิน15ปีต้องข้ามแดนไปคลองเปรมหรือเปล่าคือคดี112คนอื่นๆยังอยู่ที่นี่ตอนนี้เราเริ่มปรับตัวได้ถ้าถูกย้ายไปที่อื่นก็กลัวเรื่องความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปและกลัวเหงาด้วยจนถึงวันที่13มีนาคม67แม็กกี้ถูกคุมขังตั้งแต่ชั้นสอบสวนจนถึงชั้นพิจารณาคดีกินเวลายาวนานกว่า143วันแล้วล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนแจ้งว่าศาลพิพากษาจำคุกแม็กกี้รวม50ปีก่อนลดโทษเหลือ25ปีในข้อหามาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์กรณีทวีตรวม18ข้อความ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ